วันนี้นะคะแอนไม่ได้มาสอนภาษาแต่แอนจะมาพูดถึงชีวิตความเป็นอยู่ของแอนในสวีเดนค่ะHey allihopa สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Anne's Channel ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆหรือว่าคนที่แอนรู้จักเนี่ยจะส่งข้อความมาถามแอนแบบเยอะมากเลยว่าเฮ้ยแอนไปอยู่สวีเดนเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไปทำอะไรที่สวีเดนแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของแอนที่นั่นน่ะสบายไหมอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งวันนี้แอนจะมาพูดถึงperspective หรือว่ามุมมองของแอนเกี่ยวกับประเทศสวีเดนว่าทำไมเนี่ยแอนถึงชอบที่จะอยู่ที่สวีเดนค่ะอย่างแรกเนี่ยแอนต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าทำไมแอนถึงไปอยู่ที่สวีเดนนะคะคือตอนแรกเนี่ยแอนไปเรียนอยู่ที่เมืองจีนที่เซี่ยงไฮ้นะคะแล้วก็ได้ทำงานประมาณ 2-3 ปีแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยก็มีเพื่อนที่เป็นแบบชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะแล้วก็เพื่อนแอนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นคนสวีเดนเวลาเขาเล่าถึงประเทศเขาว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากไปประจวบกับที่ว่าแอนเนี่ยกำลังจะตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะไปเรียนโทที่ไหนดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแอนก็เลือกที่จะไปอยู่ที่สวีเดนเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยแอนก็สามารถแบบเรียนภาษาเพิ่มได้อีกภาษาหนึ่งค่ะก็หลังจากที่แอนเรียนจบนะคะที่สวีเดนเนี่ยแอนรู้สึกว่าแอนแบบชอบที่จะอยู่ที่นี่ก็พยายามที่จะเรียนภาษาสวีดิชนะคะคือที่เพื่อนๆถามแอนมานะคะว่าเฮ้ยเหตุผลอะไรที่ทำให้เราเนี่ยชอบสวีเดนหรือว่าอยู่ต่อนะคะแอนจะพูดเลยว่าอย่างแรกก็คือแอนชอบความที่แบบเหมือนเราเข้าถึงธรรมชาติค่อนข้างง่ายจะบอกก่อนว่าสวีเดนเนี่ยพื้นที่ของเขาเนี่ย 63% เนี่ยยังเป็นป่าไม้อยู่นะคะคือเวลาแอนไปทำงานตอนเช้าหรือว่ากลับจากที่ทำงานมาตอนเย็นเนี่ยแอนก็สามารถที่จะเห็นแบบกวางอยู่ในสนามหญ้าที่บ้านก็ได้นะคะหรือว่าเวลาที่แบบช่วงเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดอะไรเงี้ยแอนอยากจะไปเดินเล่นที่ป่าหรือว่าสวนสาธารณะเนี่ยแอนก็เดินออกจากบ้านไม่กี่ก้าวเราก็เจอแบบป่าแล้วหรือว่าสวนสาธารณะนะคะอีกอย่างหนึ่งที่แอนรู้สึกว่าแอนชอบก็คือคนสวีดิชเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่แบบชอบสันโดษรักสันโดษซึ่งมันเป็นอะไรที่เข้ากับบุคลิกแอนแล้วแบบคือมันไม่วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบที่จะอยู่ประเทศนี้ค่ะคนที่นั่นจะชอบรีไซเคิลมากๆเลยนะคะคือพอไปเห็นแล้วแบบเฮ้ยเขาแบบรีไซเคิลทุกอย่างจริงๆตัวอย่างเช่นเหมือนในครัวเรือนอย่างเงี้ยก็จะมีการแยกขยะเปียกกับขยะแห้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนที่มาเก็บขยะเนี่ยเขาก็จะแยกเก็บส่วนอย่างเช่นแบบขวดพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในขวดพลาสติกทุกขวดเนี่ยส่วนใหญ่ที่สามารถรีไซเคิลได้เนี่ยก็จะมีเหมือนกับคล้ายๆกับเลเบลนะคะเป็นแบบเลเบลว่าเฮ้ยขวดนี้นะถ้าอยู่รีไซเคิลเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่สามารถนำขวดเนี้ยไปรีไซเคิลหรือว่าไปแลกเป็นเงินที่ซูเปอร์มาร์เก็ตได้นะคะแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตทุกๆที่เนี้ยก็จะมีคล้ายๆกับตู้ ATM นะแต่ว่ามันจะมีเหมือนแบบเป็นรูให้เราหย่อนขวดหรือว่าหย่อนกระป๋องเข้าไปนะคะแล้วก็พอเราแบบคืนหรือว่ารีเทิร์นเสร็จเนี่ยเราก็สามารถเห็นได้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยเรารีเทิร์นนะเป็นราคาเท่าไหร่แล้วเราก็กดมาเป็นแบบเหมือนเป็นกระดาษเนี่ยแล้วตัวนี้นะคะกระดาษตัวนี้เราจะไปใช้แลกซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตได้นะคะหรือว่าเราอาจจะเลือกที่จะแบบโดเนทหรือว่าบริจาคได้เหมือนกันค่ะแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะที่แอนชอบมากๆก็คือเขาเนี่ยแต่ละดิสทริกในแต่ละที่ของเขาเนี่ยจะมีสเตชันสำหรับรีไซเคิลโดยเฉพาะนะคะซึ่งคนสวีเดนเนี่ยขับรถนะคะไปที่สเตชันนั้นนะคะซึ่งเขาก็จะแยกขยะจริงจังมากอย่างเช่นว่าเฮ้ยขวดแก้วนะขวดแก้วที่เป็นสีขวดแก้วที่เป็นแบบขวดแก้วใสหรือว่าขยะกระดาษหรือว่าแม้แต่แบบขยะที่ร้ายแรงพวกแบบถ่านก็จะแยกเรียบร้อยเลยนะคะคือการทำแบบนี้มันเป็นการที่ช่วยสิ่งแวดล้อมด้วยเหมือนกันเนาะเพราะว่าขยะบางส่วนจริงๆแล้วเนี่ยในสวีเดนเนี่ยเขาจะเอาขยะส่วนนี้แหละไปเผามาทำเป็น energy source กระจายไปใช้ในประเทศสวีเดนจะมี documentary เรื่องนึงนะคะเกี่ยวกับการนำเข้าขยะของสวีเดนเพื่อที่จะมาผลิตพลังงานใช้ภายในประเทศสวีเดนค่ะซึ่งแอนคิดว่ามันเป็นการจัดการขยะที่ค่อนข้างฉลาดเลยทีเดียวค่ะใครเนี่ยอยากจะดู documentary อันนี้นะคะเดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบฤดูหนาวนะคะก็เหมาะเนาะเป็นประเทศที่เหมาะที่จะอยู่นะคะในส่วนตัวแอนเองเนี่ยแอนเป็นคนที่ชอบฤดูหนาวมากที่สุดคือเราอยู่บ้านบ่อยแล้วแบบช่วงที่เราอยู่บ้านนี่แหละมันทำให้เราแบบคิดอะไรทำนู่นนี่เรียนรู้นู่นนี่นั่นได้แบบค่อนข้างเยอะแล้วที่เพื่อนๆถามมาว่าแบบ
เคยอยู่ที่หนาวที่สุดเนี่ยกี่องศาตอนนั้นจำได้ประมาณ-28แต่ว่ามันเป็นแค่วันเดียวเท่านั้นเองค่ะซึ่งแอนมีความรู้สึกว่าถ้าอากาศที่มันติดลบเยอะๆมันจะไม่ค่อยหนาวเพราะว่ามันจะแบบแห้งๆเนาะแต่ว่าถ้าแบบ0องศา1-2อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างแบบหนาวเพราะว่ามันจะเหมือนแบบชื้นๆแล้วมันจะแบบซึมเข้าไปในเสื้อในผิวเราอะไรแบบนี้ค่ะบางทีที่มีหิมะเยอะๆเนี่ยเราก็สามารถไปแบบว่าเล่น cross country ได้เหมือนกันนะคะซึ่งมันก็เป็นกีฬาที่ค่อนข้างสนุกสนานเหมือนกันค่ะมีเพื่อนๆถามมานะคะว่าหนาวทั้งปีเลยไหมหนาวมากไหมอันจะบอกว่าจริงๆมันจะหนาวเฉพาะช่วงฤดูใบไม้ร่วงกับช่วงฤดูหนาวนะคะแต่ว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยอากาศค่อนข้างจะดีเลยอย่างมันก็จะเปลี่ยนไปเลยมันจะแบบดีมากซึ่งในช่วงหน้าร้อนที่แอนเคยอ่านมานะคะคือสต็อกโฮล์มเนี่ยจะมีค่าเฉลี่ยของอากาศในช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ23องศาซึ่งแอนคิดว่ามันค่อนข้างแบบสบายเลยแหละไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่หนาวมากค่ะคนสวีเดนส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเติบโตมาจากจังหวัดหรือว่าเมืองที่อยู่ติดกับน้ำนะคะคนสวีเดนเนี่ยเขาก็จะชอบแล่นเรือใบมากๆอันเนี้ยอยู่ในสต็อกโฮล์มนะคะซึ่งมันจะมีเกาะเยอะแยะมากมายที่เรานะคะเรียกกันว่าอาร์คิเพลากอนนะคะโดยส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบกีฬาทางน้ำอยู่แล้วแล้วก็ในช่วงซัมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยแอนกับเพื่อนเนาะออกไปแบบแล่นเรือใบด้วยกันแล้วก็ไปจอดเรือแล้วก็แบบกระโดดว่ายน้ำในทะเลอะไรแบบนี้ค่ะมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนเรารู้สึกว่ามันเป็นการผ่อนคลายสบายๆไม่ต้องแบบวุ่นวายไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะอย่างหนึ่งที่แอนรู้สึกประทับใจมากๆเนาะก็คือตอนที่แอนย้ายไปแอนไม่เคยมีความรู้สึกว่าแอนเนี่ยเป็นแบบต่างดาวหรือมีความรู้สึกว่าเขามองแอนว่าแอนเนี่ยเป็นต่างชาติเลยคือแอนมีความรู้สึกว่าแอนเป็นส่วนหนึ่งของคนสวีเดนเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเขาต้อนรับเราดีอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มองเราว่าเราเป็นคนไทยนะเราเป็นคนจีนหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะเขาจะมองที่เราเนี่ยเป็นตัวเราซึ่งความเท่าเทียมกันตรงเนี้ยมันทำให้แอนรู้สึกว่ามันเป็นประเทศที่น่าอยู่มากๆเลยค่ะสิ่งที่แอนพูดไปนะคะมันก็เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งว่าทำไมแอนถึงชอบที่จะอยู่สวีเดนนะคะแต่ว่าไม่ว่าจะอยู่ในประเทศใดๆก็ตามเนี่ยก็คือมันก็จะมีทั้งด้านดีและไม่ดีเหมือนอย่างสวีเดนเนี่ยมีกฎระเบียบเยอะมากถ้าเราทำผิดกฎเนี่ยเราก็จะโดนปรับโดนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างทำให้คนที่นั่นเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีระเบียบวินัยอะไรอย่างนี้นะคะสุดท้ายเนี่ยอันอยากจะบอกว่าสิ่งที่แอบมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะคะส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นแค่ประสบการณ์ที่แอนเคยเจอมานะคะแล้วก็มันเป็นมุมมองของแอนเองที่มีต่อประเทศสวีเดนว่าทำไมเนี่ยแอนถึงชอบที่จะอยู่ประเทศสวีเดนค่ะถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะแบบรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสวีเดนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นว่าไปเรียนยังไงไปเรียนที่ไหนดีหรือว่ามาทำงานยังไงอะไรอย่างนี้นะคะก็ถามเขามาได้ค่ะยังไงแล้วเนี่ยแอนก็ฝากติดตามช่องของแอนด้วยนะคะ Anne's Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ Vi ses nästa gång. Hej då